ป๊อปซีรีส์เกาหลีปิ้งย่างสุดฟินสมาร์ทโฟนที่อยู่ในมือคุณแต่เคยสงสัยไหมคะว่าเบื้องหลังความเจริญแบบก้าวกระโดดของเกาหลีใต้ในวันนี้มันถูกสร้างขึ้นบนซากปรักหักพังของสงครามที่โหดร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษยชาติและถ้าแก้มใสจะบอกว่าอิสรภาพของพวกเขาส่วนหนึ่งถูกแลกมาด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของทหารไทยคุณจะเชื่อไหมคะเรื่องราวของเหล่านักรบร่างเล็กที่ถูกขนานนามโดยนายพลอเมริกันว่าพยัคฆ์น้อยหรือ Little Tiger สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สาระแน่ช่องที่จะพาทุกคนไปสาระแน่ทุกเรื่องที่มีสาระความรู้แบบสนุกน่าตื่นเต้นน่าติดตามกับแก้มใสคนเดิมค่ะวันนี้แก้มใสจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปกว่า70ปีสู่คาบสมุทรที่โลกเป็นไฟในวันที่โลกกำลังจะแตกออกเป็น2ขั้วและประเทศไทยตัดสินใจทำในสิ่งที่โลกต้องจดจำไปตลอดกาลทุกอย่างเริ่มต้นในเช้าตรู่ของวันที่ 25 มิถุนายน ปี 1950 เมื่อกองทัพเกาหลีเหนือฝ่ายคอมมิวนิสต์กว่า 75,000 นายพร้อมรถถังและปืนใหญ่ทะลวงข้ามเส้นขนานที่ 38 เข้าโจมตีเกาหลีใต้แบบไม่ทันตั้งตัวกรุงโซลแตกพ่ายภายในเวลาแค่ 3 วันสหประชาชาติถึงกับต้องส่งโทรเลขด่วนขอความช่วยเหลือจากสมาชิกทั่วโลกตอนนั้นสถานการณ์ในห้องประชุม UN ก็ชุลมุนวุ่นวายนะคะโซเวียตประท้วง walk out เลยไม่ได้ใช้สิทธิ์วีโต้ส่วนจีนที่นั่งอยู่ตอนนั้นคือไต้หวันทำให้มติช่วยเหลือเกาหลีใต้ผ่านฉลุยแล้วพี่ไทยของเราล่ะเราเป็นชาติแรกในเอเชียเลยนะคะที่ตอบรับคำขอนั้นตอนแรกรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามก็ส่งข้าวสารไปช่วยก่อนเลย 40,000 ตันตามสไตล์พี่ไทยใจดีแต่ UN บอกว่าขอกำลังทหารด้วยได้ไหมนี่คือการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ไทยตัดสินใจส่งทหารจากทั้ง3เหล่าทัพไปร่วมรบตอนนั้นมีคนแห่มาสมัครเป็นอาสาสมัครเป็นหมื่นๆคนเลยนะคะสุดท้ายคัดเหลือ 4,000 นายสำหรับทัพบกผลัดแรกแต่ปัญหาคืออาวุธยุทโธปกรณ์ของเรายังเป็นของยุคสงครามโลกครั้งที่2อยู่เลยนะคะทหารผลัดแรกของเราไปถึงปูซานในช่วงปลายปี 1950 แล้วก็เจอเรื่องช็อกเลยค่ะถึงกับมีเวลาแค่11 วันในการฝึกกับอาวุธใหม่อิ่มของอเมริกาที่ยังไม่คุ้นมือก่อนจะถูกส่งตรงไปยังกรุงเปียงยางเมืองหลวงของเกาหลีเหนือตอนนั้นฝ่ายเรากำลังได้เปรียบยึดเปียงยางได้แล้วภารกิจของทหารไทยคือการป้องกันจุดยุทธศาสตร์สำคัญ19 แห่งดูเหมือนจะชิวๆใช่ไหมคะแต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อจีนตัดสินใจเข้าร่วมสงครามไม่ใช่มาแค่เล่นๆนะคะจีนส่งทหารมาเป็นแสนนายทะลักเข้ามาเหมือนคลื่นมนุษย์เขาซัดแนวป้องกันของฝ่ายสหประชาชาติจนแตกพ่ายยับเยินจากผู้ชนะกลายเป็นผู้ล่าถอยทหารไทยต้องถอนกำลังออกจากเปียงยางอย่างทุลักทุเลนี่คือจุดเริ่มต้นของบททดสอบที่แท้จริงการรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารนานาชาติในสมรภูมิที่ไม่มีใครรู้จักและมันกำลังจะนำไปสู่สมรภูมิบนเนินเขาเล็กๆแห่งหนึ่งที่จะทำให้ชื่อของทหารไทยกลายเป็นตำนานปลายเดือนตุลาคม 1952 นักสมรภูมิใกล้เมืองชวอนมีเนินเขาแห่งหนึ่งที่สูงแค่255 เมตรดูไม่มีอะไรพิเศษแต่ทหารอเมริกันตั้งชื่อให้มันว่า Pork Chop Hill อาจจะเป็นเพราะรูปร่างของมันหรืออาจจะเป็นเพราะมันเป็นสมรภูมิที่ต้องแลกด้วยเลือดเนื้อมันนับครั้งไม่ถ้วนเนินนี้คือหัวใจสำคัญใครคุมเนินนี้ได้ก็เหมือนกุมชะตาของแนวรบทั้งหมดไว้ในมือและในเดือนตุลาคมกองพันทหารไทยได้รับคำสั่งให้ขึ้นไปประจำการบนนั้นพร้อมกับคำสั่งที่เด็ดขาดว่าสู้จนตัวตายห้ามถูกจับเป็นเฉลยและจะถอนตัวได้ก็ต่อเมื่อมีคำสั่งเท่านั้นแล้วนั้นคืนวันที่31 ตุลาคมพวกมันก็มา
คลื่นมนุษย์จากจีนและเกาหลีเหนือถาโถมเข้าใส่แนวป้องกันของไทยแต่เราก็ยิงสู้จนพวกมันต้องถอยกลับไปแต่คืนต่อมามันคือของจริงปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดของข้าศึกระดมยิงใส่ฐานเราอย่างบ้าคลั่งเปิดทางให้ทหารราบ1กองทัพบุกเข้ามาแนวหน้าของเราถูกตีแตกการต่อสู้เปลี่ยนเป็นการตะลุมบอลระยะไกลสู้กันด้วยดาบปลายปืนและมือเปล่าท่ามกลางหิมะที่หนาวเหน็บและควันปืนที่ตลบอบอวนทหารไทยสู้ไม่ถอยเราเกือบจะแพ้แต่แล้วปืนใหญ่จากกองทัพสหรัฐก็ยิงสนับสนุนเข้ามาช่วยชีวิตไว้ได้ทันข้าศึกต้องล่าถอยไปแต่การต่อสู้ที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นการรบดำเนินต่อเนื่องถึง10วันและในคืนวันที่10พฤศจิกายนข้าศึกทุ่มกำลังตีครั้งใหญ่กระสุนปืนใหญ่กว่า 2,500 นัดถูกยิงถล่มใส่เนินพอกช็อปฮิลทหารจีนชุดแล้วชุดเล่าถูกส่งเข้ามาโจมตีไม่หยุดหย่อนแต่ทหารไทยในสภาพที่อ่อนล้าเต็มทียังคงยืนหยัดต่อสู้อย่างไม่น่าเชื่อผลักดันข้าศึกกลับไปได้ครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งรุ่งสางของวันที่11พฤศจิกายนเสียงปืนจึงสงบลงภาพที่ปรากฏคือชัยชนะที่แลกมาด้วยความสูญเสียทหารไทยเสียชีวิตในยุทธการนี้25นายแต่บนเนินเขานั้นมีร่างของทหารข้าศึกนอนตายอยู่มากกว่า200ศพในเวลาต่อมาพลเอกเจมส์แวนฟลิตผู้บัญชาการกองกำลังสหประชาชาติได้เดินทางมายังเนินพอกช็อปฮิลด้วยตัวเองและเมื่อได้เห็นสิ่งที่ทหารไทยทำเขาได้กล่าวประโยคที่ประวัติศาสตร์กับผู้บังคับกองพันของเราว่าข้าพเจ้าไม่มีความสงสัยในจิตใจอันกล้าหาญของคนไทยอีกต่อไปพร้อมกับมอบฉายา Little Tiger พยัคฆ์น้อยนักรบร่างเล็กที่ต่อสู้ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่จนสามารถรักษาที่มั่นสำคัญเอาไว้ได้แม้จะมีกำลังน้อยกว่าศัตรูอย่างมหาศาลและชื่อของ Little Tiger ก็ได้ดังกึ่งก้องไปทั่วสมรภูมิเกาหลีหลังจากการรบที่พอกช็อปทหารไทยยังคงปฏิบัติภารกิจอย่างห้าวหาญในอีกหลายสมรภูมิจนกระทั่งสงครามจบลงด้วยข้อตกลงหยุดยิงในวันที่27กรกฎาคม1953ใช่ค่ะแก้มใสใช้คำว่าหยุดยิงเพราะในทางเทคนิคแล้วสงครามเกาหลียังไม่เคยจบลงอย่างเป็นทางการจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะตลอดภารกิจประเทศไทยสูญเสียทหารไป136นายบาดเจ็บอีกหลายร้อยนายและสูญหาย5นายทุกหยดเลือดทุกชีวิตที่สละไปก็เพื่อปกป้องอิสรภาพของชาติที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนความเสียสละนี้ไม่เคยถูกลืมเกาหลีใต้ได้สร้างอนุสาวรีย์ทหารไทยไว้ที่จังหวัดคยองกีเพื่อจัดพิธีรำลึกถึงวีรกรรมของพวกเราทุกปีและจนถึงทุกวันนี้กองทัพเกาหลีใต้ยังคงส่งความช่วยเหลือมาให้ครอบครัวทหารผ่านศึกชาวไทยอยู่เสมอวีรกรรมในครั้งนั้นไม่ใช่แค่การรบเพื่อปกป้องเกาหลีใต้แต่มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่าทหารไทยไม่เคยแพ้ใครในเรื่องความกล้าหาญและมันได้ยกระดับบทบาทของประเทศไทยบนเวทีโลกในยุคสงครามเย็นซึ่งจะนำไปสู่เรื่องราวอีกมากมายที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันในคลิปต่อๆไปค่ะมาถึงตรงนี้แก้มใสมีคำถามอยากจะชวนทุกคนคุยกันค่ะถ้าเป็นคุณในคืนที่หนาวเหน็บบนเนินพอกช็อปที่ข้าศึกบุกเข้ามาไม่หยุดคุณจะตัดสินใจอย่างไรคะหรือมีวีรกรรมของหน่วยทหารไทยหน่วยไหนที่อยากให้เราเล่าให้ฟังอีกคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะท้ายสุดนี้ประวัติศาสตร์และวีรกรรมไทยอันยิ่งใหญ่ยังมีอีกมากที่รอการค้นพบอย่ารอช้ากดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กดติดตามแก้มใสกับช่องสาระแน่ไว้แล้วเลือกชมเรื่องราวสุดเข้มข้นที่ขึ้นโชว์บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะมาร่วมภาคภูมิใจในชาติไทยไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้แก้มใสขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ